สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพวกคลิปน้องหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดเป๊ปซี่นะครับขวดพลาสติกขวด1 ลิตรนะครับผมเป็นขวดพลาสติกที่เราใช้หลังจากดื่มกินกันแล้วครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับด้วยตัวเนื้อพลาสติกนี้ก็คือมันลดปริมาณขยะในการทิ้งได้มากเลยครับกลับมาใช้กันอีกทีหนึ่งครับโอเคครับติดตามชมนะครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้องหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดแชมพูนะครับผมซันซิลนะครับผมเป็นขวด3.2 มิลลิลิตรนะครับผมเป็นขวดไซส์กลางนะครับจะนำตัวขวดนี้มาทำของใช้กันนะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกกับขวดยาสระผมซันซิลครับ